นี่ต้นอะไรครับพี่แจ๊คน่าจะคำม็อกหลวงนะครับคำม็อกหลวงครับดูแบบสูงโปร่งเลยนะพี่สูงโปร่งครับแต่ว่าแทงทะลุขึ้นไปด้านบนเลยโตเร็วเลยฮะไม่ได้ต้องการแดดมากเขาสามารถอยู่ได้ดีในพื้นที่ที่แสงจำกัดนิดนึงตอนมาลงก็ต้นประมาณแบบสูงเท่าขอบสระอะไรเงี้ยนี่ก็ผ่านมาประมาณสัก3 ปีก็ไปไกลแล้วอีกสักพักคงทะลุดาดฟ้าบ้านที่พี่แจ็คพามาดูนี้เนี่ยชื่อว่าบ้าน Inside Out อยากให้พี่แจ็คเล่าให้หนึ่งครับว่าแนวคิดในการออกแบบเนี่ยเป็นยังไงครับความนึงคือผมรู้จักกับเจ้าของบ้านมานานพอสมควรนะก็ทำบ้านให้แกทำออฟฟิศให้แกไป2-3 หลังอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างเข้าใจเรื่องของรสนิยมแกอะไรเงี้ยแกก็อยู่บ้านมาหลายหลังแล้วแกก็บอกผมว่าหลังนี้น่าจะเป็นหลังท้ายๆแล้วแหละอยากจะปักหลักแล้วคือเจ้าของบ้านเขาเคยอยู่แล้วก็เปลี่ยนบ้านสร้างใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยแกก็ย้ายไปแล้วก็develop แล้วก็ย้ายอะไรเงี้ยครับจนสุดท้ายนี่น่าจะเข้ามาใกล้ในพื้นที่ที่แกคุ้นชินแกทำงานแถวทาวน์อินทาวน์อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นละแวกที่เพื่อนๆแกก็มีร้านมีอะไรแถวนี้ก็เดินทางสะดวกก็ได้คุยกับแกเรื่องฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็เรื่อง requirement ต่างๆซึ่งก็หลักๆพี่เปิ้ลก็จะเป็นคนคุยตรงกับผมเรื่องการใช้งานนู่นนี่นั่นแล้วก็แต่ทางแฟนพี่เปิ้ลเนี่ยแกก็จะมี brief อันเดียวสั้นๆว่าพี่ขอความเป็นส่วนตัวสูงสุด มันก็เป็นที่มาของว่าทำไมบ้านนี้มันต้องปิดทึบขนาดนี้พอเราได้โจทย์นี้มาตอนแรกเราก็ไปนั่งคิดปกติเวลาเราออกแบบบ้านเราก็จะคำนึงว่าหน้าตาข้างนอกเทคเจอร์มันจะสวยงามยังไงแต่พอโจทย์เนี้ยวันแรกผมจำได้เลยผมคิดว่าจะลองทำบ้านนี้โดยไม่คิดถึงหน้าตาข้างนอกดูงั้นเราคิดแบบจากข้างในออกไปข้างนอกดีกว่าเราเลยตั้งชื่อว่าเป็น Inside Out แต่สุดท้ายนี่มันคือการนำ Outside เข้ามาอยู่ในบ้านมันกลับไปกลับมาหนึ่งแต่โดยบริบทของที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่อยู่พักอาศัยหนาแน่นที่มันค่อนข้างแพงทุกคนก็สร้างบ้านเต็มพื้นที่กันหมดไกลๆนี่คือเพื่อนบ้านระยะประชิดมากเลยนะซอยก็ไม่ได้กว้างมากด้วยนะแคบมากครับเราก็เลยจะทำยังไงวะให้รับรู้ถึงธรรมชาติรับรู้ถึงสภาพแวดล้อมโดยที่พวกที่มันรกหูรกตาจะหายไปก็เหมือนเราก็รับรู้สภาพแวดล้อมที่เราควบคุมได้ครับก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มต้นทำงานโดยการสร้างสกินทั้งนอกที่มันปิดทั้งหมดครับโจทย์ที่2ก็ตามมาแกก็ดันบอกว่าแต่ว่าพี่อยากได้ลมเย็นๆนะอยากได้แดดก็ปิดทึบแล้วก็ต้องทำยังไงใช่ไหมใช่ช่องเปิดก็ไม่มีอะไรอย่างนี้นะใช่ครับแล้วก็เริ่มจากจุดนั้นนะครับครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือในตัวกล่องที่มันมีความทึบอะตรงกลางเองมันจะมีเป็นซี่แบบระแนงซึ่งก็แน่นอนว่ามันต้องเป็นทางที่ให้ลมผ่านนะพี่ก็หลักๆตัวนั้นอะมัน1คือให้ลมผ่านด้วยแล้วก็อยากให้คนที่อยู่ในบ้านครับเพราะไอ้ซี่นั้นมันจะอยู่ทางหน้าติดถนนพอดีครับบางทีมีอะไรข้างนอกก็ได้เห็นมีช่องให้แอบดูได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ทั้งสองเรื่องแล้วก็ในเรื่องของการที่พี่ดีไซน์ด้านนอกให้มันเป็นกล่องทึบเนี่ยจริงๆถ้าในเชิงภาษาสถาปัตยกรรมเนี่ยมันถูกคิดมาจากอะไรหรือเปล่าครับอย่างที่บอกคุณแก๊ปไปครับคืองานเนี้ยเราไม่คิดภายนอกเลยครับจนไอ้พื้นที่ภายในมันก่อร่างจนแบบ 90% แล้วอะครับแล้วเราก็เอาโจทย์ของอาคารภายนอกเข้ามาครอบพอได้ทำมามันก็มีหลายออปชันที่ส่งให้ทางพี่เปิ้ลก็ดูครับทางพี่เปิ้ลเองก็มีความชอบเรื่องงานมินิมอลอยู่แล้วแล้วแกก็เลือกออปชันนี้ว่าแกชอบนี่แหละนิ่งดีมันก็ท้าทายเราไปอีกเรื่องของ material ครับคือถ้าคุณแกเห็นบ้านมาหลายหลังเนาะบ้านประเทศไทยปล่อยฉาบปูนเนี่ยมันก็จะมีเซาะร่องอะไรครับเราก็คิดว่าเดี๋ยวก็ผนังก็เซาะร่องนะพี่เปิ้ลแกก็เรียบแบบพี่ขอไม่เซาะร่องได้ไหมแกก็ไหนจะเรียบแล้วพี่ขอไปให้สุดอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นโจทย์อันนึงที่ทำตอนนั้นว่าจะเอาแมทเทียลอะไรดีเพราะถ้าเราไม่ซอเนี่ยมันแน่นอนปัญหาเรื่องรอยแตกร้าวมันมาแน่นอนใช่แล้วในยุคนั้นมันก็มีแมทเทียลที่เป็นสีพ่น texture ที่มีความยืดหยุ่นสูงครับเราก็ได้นำเข้ามาใช้น่าจะเป็นชิ้นแรกที่ได้ใช้ด้วยแล้วก็มันจะจริงป่ะวะมันจะอย่างที่เขาว่ามันจะไม่แตกจริงหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆก็ถือว่าเป็นระนาดที่ใหญ่มากครับใหญ่แต่ว่าน่าจะมี10 กว่าเมตรแล้วสูงก็7-8 เมตรอยู่ครับแต่มาถึงทุกวันนี้ถ้าคุณแก๊ปได้ไปเห็นข้างนอกก็จะเห็นว่ามันเทียบกับตึกข้างๆคือสร้างพร้อมกันสภาพนี้ต่างกันพอสมควรเลยถือว่าในเรื่องของความเรียบเนียนก็โอเคเลยครับมันจะมีภาพนิ่งที่พี่ให้ผมดูมันมีบ้างบางช่วงเวลาที่เราพอจะเห็นรอยนิดหน่อยเลยพี่ใช่ครับนั่นเป็นเหมือนรอยความชื้นจากข้างในมากกว่าแต่ตัวฟิล์มเองเนี่ยมันไม่แตกคือเนื้อปูนด้านในยังไงมันก็ร้าวอยู่แล้วครับแต่วัสดุนี้ก็คือเป็นสีพ่น texture ที่แตกต่างจาก
คือเรียกว่าเป็นสเปคที่อาจจะพรีเมียมหรือว่าพิเศษกว่าใช่ไหมผมก็เลือกรุ่นที่มันยืดสุดเลยฮะยืนอยู่ได้สูงสุดแบบ700%อะไรเงี้ยครับแล้วอย่างโทนสีที่เป็นสีดำเองเลยก็คืออันนี้พี่เปิ้ลเจ้าของก็มีส่วนในการเลือกด้วยป่ะใช่ครับแล้วก็คือตอนทำ develop แรกๆแล้วก็มีตั้งแต่เป็นปูนขัดมันเป็นอะไรเงี้ยเพราะถ้าเกิดออฟฟิศแกไปดูออฟฟิศเก่าแกจะทำแบบปูนรอบปูนขัดมันแกชอบสไตล์นี้ละเพราะแกทำมาเยอะแกก็จะรู้ว่าพอเดี๋ยวพี่ทำปูนเดี๋ยวตะไคร่ก็มาเอาเป็นสีแล้วกันแล้วก็มาเลือกสีที่ตรงไหนแล้วสีไหนเนี่ยแล้วก็เทียบเอาว่าสมมติสีทาแล้วชอบสีเนี้ยสีคอนเท็กเจอร์จะเป็นสีไหนแล้วก็มาทดลองกันแต่ตอนทดลองก็มีเรื่องตลกเหมือนกันนะคือเราทดลองตอนกลางวันไงเนาะทดลองชอบสีนี้พอกลางคืนปุ๊บโหมันดำมากพี่เบิ้ลผ่านนะผ้ากูหายไปไหนวะแบบดำเบอร์นั้นเลยแล้วก็เลยต้องมีการลดโทนลงมาให้มันคือปัจจุบันนี่แหละคือตอนแบบไปแล้วครับแสดงว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ยตัวบ้านเองอาจจะกลืนกับสายไฟข้างหน้าบ้านใช่ครับก็กลืนไปในส่วนของการวางผังบ้านครับมีการคำนึงถึงเรื่องของทิศทางแสงทิศทางลมยังไงบ้างครับอย่างบ้านหลังนี้ครับทิศเหนือของบ้านก็อยู่ทางด้านหลังผมนะครับทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้ทางด้านโน้นหน้าบ้านก็คือเป็นแบบตะวันออกตอนเช้าก็จะแดดเข้าด้านนี้แหละทีนี้พอทิศวางเงี้ยแน่นอนว่าลมประจำปีหลักเราก็จะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นหลักก็เป็นแกนในการกำหนดการวางผังของเราว่าทางฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเราเนี่ยเราก็จะค่อนข้างเปิดช่องเปิดที่ใหญ่หน่อยเพื่อให้ลมมันเข้ามาลมมันก็จะมีช่องทางการเดินทางของเขาที่มันไปได้ทุกพื้นที่เลยทีนี้ในส่วนของแปลนชั้นหนึ่งครับให้พี่แจ็คเล่านิดนึงว่ามันแบ่งเป็นฟังก์ชันอะไรบ้างตอนวางผังมันก็เป็นตัวกำหนดproportion ของอาคารเหมือนกันถ้าเกิดคุณแก๊ปลองไปดูรูปด้านจากข้างนอกก้อนที่โดนแบ่งอยู่ฝั่งทิศใต้ของบ้านทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปหนึ่งแล้วก็จะมีเส้นแบ่งแล้วก้อนถัดมาเนี่ยจะเป็น1ก้อนครึ่งเป็น proportion 1แล้วก็เส้นแล้วก็ก้อนครึ่งเป๊ะๆอย่างนั้นอยู่ครับคือตอนแรกเราไม่ได้คิดถึงเรื่องภายนอกขนาดนี้แต่พอมันกรอบเฟรมมิ่งต่างๆแล้วก็เริ่มมาจากคอมโพสของรูปด้านข้างนอกก็จะมีสัดส่วนการออกแบบประมาณนี้ครับแล้วก็ทางฝั่งนู้นก็จะเป็นทางเข้าหลักของทางบ้านถ้ามาทางฝั่งเราก็พอเข้ามาปุ๊บเลี้ยวขวาก็จะเป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุหรือแขกที่มาแล้วก็ทางที่นี่ครับอยู่ในชั้น1ทั้งหมดครับผมแล้วก็ด้านหลังสุดนี่จะเป็นเซอร์วิสซึ่งเซอร์วิสก็จะมีบันไดด้านหลังผมเนี่ยเป็นบันไดเซอร์วิสนะครับครัวไทยก็อยู่ฝั่งด้านในก็เดินเวลาสมมติทำอาหารก็เดินขึ้นไปทะลุข้างบนก็จะเป็นห้องทานข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ทำเป็นบันไดเหมือนจะเกือบจะเหมือนจะวนนะพี่เหมือนจะวนนะมีตีโค้งให้นิดนึงนี่นะใช่ครับแล้วอย่างมุมนี้เองก็คือเป็นมุมพักผ่อนในพักผ่อนอะไรเงี้ยสมมติว่าในอนาคตคุณพ่อคุณแม่ของทางพี่เปิ้ลจะมาอยู่อะไรเงี้ยก็จะได้มีพื้นที่นั่งเอาท์ดอร์บ้างเพราะคือผู้สูงอายุก็ชอบอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไม่ต้องขึ้นไปชั้น2อะไรเป็นพื้นที่ชิลๆข้างนอกครับแล้วก็อย่างพื้นที่ส่วนตรงนี้เองเนี่ยก็จะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยมันมีลักษณะการเว้นระหว่างในตัวรั้วกับตัวแนวผนังตรงนี้ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นส่วนที่ทำให้ได้แสงอะไรมั้งใช่ครับ1มันคือเซตแบ็กของกฎหมายแล้วเซตแบ็กเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็อย่างที่เราไม่ปิดกำแพงเรามาลึกมากเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้มันมืดด้วยเพราะว่าจริงๆโทนสีของบ้านนี้ค่อนข้างเข้มอยู่แล้วเราก็เลยพยายามเอาเรื่องของแสงธรรมชาติเข้ามาใช้งานได้เยอะที่สุดเลยอย่างหนึ่งที่เราเห็นแล้วผมคิดว่าเป็นจุดสำคัญมากๆเลยก็คือการดีไซน์ลักษณะเหมือนเป็นปล่องใช่ซึ่งผมเห็นลักษณะแบบนี้อยู่ประมาณสัก 2-3 จุดนะฮะมี3จุดครับอย่างวิธีการคิดพวกตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรครับมันเหมือนเป็นลักษณะเป็นคอร์ดเป็นพ็อกเก็ตหรือมันถูกคิดมาเพื่อเรื่องของลมเรื่องของแสงอะไรยังไงมันมาด้วยกันทั้ง3อย่างครับคือบ้านหลังนี้มันจะเป็นบ้านที่มันโดนจำกัดด้วยขนาดของพื้นที่แล้วก็ดีไซน์มันค่อนข้างจะปิดทีนี้พอเราทำอาคารที่ปิดเนี้ยผมก็จะหาวิธีนำเสนอเรื่องของ green space ให้กับผู้อยู่อาศัยยังไงไอ้ตัวนี้ก็เป็นช่วยเรื่องของการที่จะนำเรื่องของพื้นที่สีเขียวขึ้นไปข้างบนโดยการปลูกต้นไม้ขึ้นไปแล้วก็เป็นช่องทางเดินของลมและแสงด้วยจริงๆมันมี3ที่เราจะปลูกต้นไม้แหละแต่มีที่หนึ่งที่ตอนนี้มันโดนเปลี่ยนไปละเป็นเพราะว่าเรื่องของการใช้งานเขาต้องการจอดรถมากขึ้นแล้วก็ต้นไม้ที่อยู่มันน่าจะไม่รอดเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นที่จอดรถไปแล้วก็คือจะมีจุดหนึ่งที่ก่อนหน้านี้มันเคยเป็นที่ที่ดีไซน์ไว้สำหรับปลูกต้นไม้ขึ้นมาใช่ครับแต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนนะปูกระเบื้องลงเข็มใหม่นะใช่ครับอย่างชั้น1เนี่ยเราก็อยากให้เขาเห็นต้นไม้ในระดับที่เป็นแบบสนามหญ้ามีพุ่มนิดหน่อยแต่พอชั้น2เนี่ยอยากให้รู้สึกว่ามันอยู่บนพุ่มของต้นไม้เลยครับ
เห็นส่วนลำต้นใบเบยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับซึ่งก็จะมีจุดนี้1จุดที่จอดรถจุดที่2ที่เมื่อกี้เราคุยกันนะครับแล้วอีกจุดนึงก็คือเป็นด้านหลังนะฮะทางที่ตะวันตกครับอันนั้นคือเป็นต้นชุมแสงแต่ก็ยังไม่ได้สูงขึ้นไปใช่โอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่แจ็คพาไปดูชั้น2ครับได้ครับขึ้นมาชั้น2แล้วนี่เป็นแบบอีกบรรยากาศนึงเลยนะพี่คือจากบ้านข้างนอกที่ทึบๆนี่คือข้างในนี่ก็คือเปิดโล่งนะรู้สึกเบาๆหน่อยนึงชั้น2เองก็จะเป็นชั้นที่มีฟังก์ชันหลักๆฟังก์ชันที่คนในบ้านส่วนใหญ่ใช้เวลาร่วมกันครับก็จะมีห้องนั่งเล่นหลักห้องทำงานของพี่เปิ้ลแล้วก็มีห้องนวดของพี่อูอะไรเงี้ยมีสระว่ายน้ำตรงกลางตรงนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นชานบ้านครับก็ต้องย้อนกลับไปที่พี่แจ็คเล่าให้ฟังตั้งแต่ข้างล่างว่ามันเหมือนแบบเรือนไทยสมัยก่อนใช่ไหมพี่ใช่ครับตัวชานเองก็เป็นเหมือนพื้นที่ที่มันจะเชื่อมต่อหลายๆฟังก์ชันเข้าด้วยกันใช่ครับแล้วแต่ละห้องก็คือแยกกันแต่ละตำแหน่งแล้วก็แต่ละห้องอย่างเช่นห้อง living room เนี่ยวันไหนอากาศดีผมก็จะชอบยัดเยียดไอเดียนี้ให้ลูกค้าคือสามารถเปิดทั้งหมดให้มันเหมือนใต้ถุนอะไรเงี้ยครับประตูทุกอย่างจะสามารถเปิดโล่งได้หมดนะครับแล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ลมผ่านได้รับแดดแต่ในวันที่ฝนตกหนักๆบางทีฝนก็สาดก็อาจจะมีแบบเปียกปอนนิดหน่อยเพราะว่าก็ธรรมชาตินะครับข้างบนนี้ก็คือจะเปิดโล่งเลยไม่ได้มีเป็นกระจกอะไรใดๆนะครับใช่ครับซึ่งผมว่าคนเราทุกคนต้องการธรรมชาติแต่ว่าพอเราเป็นคนเมืองครับมันก็ต้องเป็นธรรมชาติที่โดนควบคุมระดับหนึ่งเราอยากจะได้แค่แดดกับลมแล้วอยากแค่เห็นท้องฟ้าเราก็ต้องหาวิธีจัดการบางทีเพื่อนบ้านเขาอาจจะไม่ได้น่ามองเท่าไหร่แล้วก็กันออกไปอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างหลายๆคนที่อยากจะทำพื้นที่คอร์ตกลางบ้านเนี่ยก็อาจจะมาด้วยโซลูชันเช่นคอร์ตอยู่ชั้น1เลยเป็นสนามหญ้ามีต้นไม้1ต้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะหรืออาจจะเป็นรูปแบบอื่นๆไปแต่บ้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบนึงก็คือพี่ยกฟังก์ชันให้อยู่ชั้น2แทนใช่ซึ่งมันมีข้อดีอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าเราเองก็หลีกหนีจากความวุ่นวายข้างนอกได้อีกนิดนึงกันนะพี่ใช่ครับก็ด้วยระยะที่คุณแกพูดถึงเนี่ยเราก็รู้สึกเราจะห่างนิดนึงแล้วตรงนี้เราก็ดีไซน์เป็นเหมือนเป็นสระว่ายน้ำซึ่งเป็นแบบอินฟินิตี้พูลมันก็จะมีเสียงน้ำไหลตลอดเสียงนี้มันก็ช่วยแบบทอนเสียงลดเสียงอะไรลงไปให้มันซอฟต์ลงได้หน่อยนึงครับเพราะอย่างด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นทางด่วนเลยเราจะมีรถวิ่งตลอดเนี่ยก็จะได้ยินเสียงน้ำเบาๆอะไรก็ช่วยได้ครับแล้วก็ต้นไม้เองก็คือยังคงเป็นต้นเดิมจากข้างล่างที่เรานั่งอยู่อันนี้ก็คือพอขึ้นไปด้านบนอย่างที่พี่แจ็คบอกว่าเห็นส่วนของลำต้นมันเห็นยอดมันนี้นะเนี่ยเราก็จะได้ดูวิวในส่วนพุ่มส่วนยอดของเขาหมดละก็เวลาที่เราว่ายไปก็คือสามารถว่ายไปฝั่งนั้นขอบใกล้ๆแล้วก็จับไปมองไม่ม้าอะไรได้เราเหมือนเราอยู่ใกล้กับธรรมชาติพอสมควรเลยครับแล้วก็ตอนที่เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างมองขึ้นมาก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเป็นสระเป็นอะไรมันก็ค่อนข้างจะซ่อนตัวได้ประมาณนึงเลยส่วนตัวเวลาคนอยู่ในสระก็จะไม่คนข้างนอกจะไม่ค่อยรู้สึกครับว่ามองเห็นการโป๊หรืออะไรเงี้ยความเป็นส่วนตัวก็โดนกำหนดโดยความลึกความต่ำของบ่ออะไรเงี้ยครับแล้วก็ทางด้านขวาตรงนี้ก็คือเป็นอีก1ช่องลมใช่ไหมครับใช่ครับเนี่ยเป็นช่องลมหลักที่จะเข้ามาเลยเพราะว่านี้จริงๆอันนี้ก็จะเป็นช่องลมหลักเหมือนกันแต่ว่าพอดีมันมีเพื่อนบ้านที่สูงหน่อยครับลมหลักๆก็คือเลยจะมาเข้าช่องนี้แทนลมโชยเข้ามาจริงๆตอนนี้เราก็รู้สึกอยู่ตลอดนะพี่ว่าลมมันถ่ายเทมาใช่ก็คือเข้าจากด้านหลังแล้วก็ออกไปก็คือตามทิศที่พี่แจ็คบอกเลยแล้วก็จริงๆมีช่องทางฝั่งนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะใช่ครับจะเห็นว่าจริงๆมีช่องให้ลมออกเยอะมากทีเดียวเลยครับแล้วก็ส่วนด้านหลังตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นอยู่สามารถจะมองวิวด้านหลังบ้านได้ซึ่งจริงๆก็อาจจะเป็นวิวที่อาจจะไม่ได้สวยงามเท่าไหร่จริงๆก็คือมีแผนเหมือนกันว่าจะให้ต้นไม้มันโตขึ้นมาใช่แต่ก็เลือกต้นชุมแสงก็อาจจะโตช้านิดนึงครับรอไปก่อนอีกอย่างนึงที่อยากถามพี่แจ็คก็คือพอเรามองขึ้นไปด้านบนตรงนี้ครับมันจะมีลักษณะงานเป็นงานโครงสร้างหรือจะเรียกว่าเป็นฟินนี้ได้ไหมพี่เห็นเป็นมีอยู่ประมาณสัก 4-5 เส้นนะครับไอ้ฟินตัวนี้คือตอนที่เราออกแบบเรื่องของระบบ ventilation ในอาคารใช่ไหมครับช่องนี้เราออกแบบให้มันเป็นช่องกว้างที่สุดเพื่อลมถ่ายเทได้ไม่แรงมากทีนี้พอมันกว้างเนี่ย
บ้านเรามันก็จะมาแดดมันก็จะมาด้วยพอมันมาด้วยเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ไม่สบายเวลาแดดมันลงเราก็เลยแอพพลายเรื่องของฟินตัวเนี้ยมาไว้ทางด้านบนด้วยครับเวลาแสงพระอาทิตย์มันเดินทางมาเนี่ยฟินตัวนี้ก็จะช่วยกรองแสงให้มันลงมาในคอร์ดยาร์ดหลักของเราเนี่ยน้อยลงซึ่งก็จะสังเกตได้ว่ามันจะโดนมีทั้งเงาทั้งแสงเอฟเฟกต์พวกเนี้ยตอนแรกเราแค่ต้องการการบังเรื่องของแดดเพื่อความอยู่สบายแต่เอฟเฟกต์ของเงาที่มันเกิดขึ้นผมว่ามันก็สวยดีเวลามันตกกระทบลงแล้วมันเปลี่ยนตลอดครับเวลาที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนบ้านมันก็มีอารมณ์ที่ต่างไปเรื่อยๆด้วยคือมันก็ได้ประโยชน์ทั้งในแง่ของฟังก์ชันแล้วก็เรื่องของความสวยงามครับแต่ว่าจริงๆแล้วนี้ก็คือมันเรื่องของระยะเองก็คือส่งผลต่อแสงคือมีการคำนวณหมดแล้วใช่ไหมครับว่าต้องห่างเท่าไหร่อะไรแบบนี้แล้วก็ความหนาหรือความลึกของมันอะไรใช่ครับคือตอนแรกเราก็ทำแต่ในแบบครับแล้วก็คุยกับพี่เปิ้ลมันสูงนี่ถ้าจำไม่ผิดมันรู้สึกจะ80 เซนครับแล้วก็นั่งคำนวณกันอยู่ว่าจะเท่าไหร่ดีก่อนที่จะขึ้นโครงสร้างตัวนี้เราก็มาเล็งในชั้น3ก็จะเป็นส่วนห้องนอนแกเนาะด้านบนนี่ใช่ครับแล้วก็วางกำหนดว่าตำแหน่งเตียงจะอยู่เนี่ยแดดทั้งวันเนี่ยทำไงก็ได้ให้มันมาถึงเตียงจากนั้นก็เป็นตัวกำหนดระยะแล้วก็ความถี่ความสูงของฟินต่างๆที่เกิดขึ้นว่าแกขอแดดทั้งวันจะไม่ถึงเตียงแกอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นแบบได้มา5 อันที่สูง80 เซนอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ช่วยกรองแสงได้พอสมควรเลยนะพี่เพราะว่าผมก็ถือว่าตรงชานตรงเนี้ยจริงๆถ้าเกิดพี่เอาเฟอร์นิเจอร์มาวางมันก็สามารถนั่งได้แหละนั่งได้ใช่แต่ว่าอย่างส่วนตัวผมเองผมก็รู้สึกว่ามันก็ยังมีความร้อนอยู่เหมือนกันนะพี่ใช่แดดบ้านเราก็นั่นแหละครับอย่างที่รู้มันร้อนจริงตอนเรื่องกระเบื้องอย่างเรื่องกระเบื้องเนี่ยเราก็ตอนแรกก็เห็นบ้านมันสีเข้มหมดเราอยากให้พื้นมันขาวนิดนึงมันไม่ได้มาแค่ความร้อนอย่างเดียวครับบางทีความจ้าของแสงเนี่ยมันก็มีผลสะท้อนขึ้นตาใช่ก็ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของชั้น3บนห้องนอนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เข้าไปถ่ายด้วยเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะครับแต่ก็แปลนชั้น3จริงๆก็จะง่ายๆเลยก็คือฝั่งหนึ่งเป็นห้องนอนคุณพ่อคุณแม่อีกฝั่งหนึ่งเป็นห้องนอนลูกใช่ครับก็จะแยกกันชัดเจนแล้วก็จะมีผนังนี้ที่ช่วยกันบังตานิดนึงเพื่อรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแต่ว่าเผื่อเขามีกิจกรรมอะไรที่ส่วนตัวหรือว่าเพื่อนมาไม่ได้รบกวนกันอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้อยากถามพี่แจ็คถึงเรื่องตำแหน่งของห้องบนชั้นนี้ครับก็จะเห็นว่ามีห้องทำงานอยู่มุมฝั่งนี้นะฮะห้องนวดก็อยู่ฝั่งนี้เหมือนกันเป็นหน้าบ้านเหมือนกันแต่แยกกันออกและด้านหลังนี้ก็เป็น common area ที่รวมนั่งเล่น dining pantry ไว้ครับการวางตำแหน่งมันถูกคิดมาจากอะไรครับพี่มันโดนกำหนดโดยสระว่ายน้ำตัวนี้แหละเพราะว่าความยาวเนี่ยจะเป็นความยาวที่ทางพี่เปิ้ลเขากำหนดมาว่ายาวขนาดนี้กำลังว่าย1ที่เอาไปกลับได้กำลังดีซึ่งพอเราวางลงไปปุ๊บมันจะ dominate พื้นที่อื่นออกมาได้ชัดเจนเลยทีนี้พอมันลงไปปุ๊บเราก็จะเห็นละทางสัญจรหลักอยู่นู้นสระยังไงก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละตรงกลางสักที่นึงห้องที่จะเป็นห้องคนอยู่เยอะสุดเช่นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยมันก็ควรจะ facing สระทั้งหมดก็เป็นตัวกำหนดตัวที่2หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเหลือพื้นที่ของห้องทำงานแล้วก็ห้องนวดซึ่งห้องทำงานอยู่ตรงนี้เพราะว่าเวลาพี่เปิ้ลแกก็อยู่ในห้องนั้นแหละแล้วคนมาติดต่องานก็เดินขึ้นมาแล้วจะมีทางแยกออกไปเพื่อเข้าห้องแกเลยไม่ได้เข้ามาผ่านส่วนอื่นเผื่อสมาชิกท่านอื่นอยู่ในบ้านก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่ก็จะนั่งทำงานอยู่คุยอยู่นั้นส่วนห้องนวดที่อยู่ริมเนี้ยก็คือหมอนวดหรือว่านักกายภาพเนี่ยเขาใช้บันไดตัวหลังตัวสวิตช์ด้านหลังครับตัวที่อยู่ด้านหลังตอนเราคุยกันข้างล่างนะพี่เดินขึ้นมาข้างบนเนี่ยแล้วก็ดูแลเรื่องการนวดเสร็จเขาก็กลับออกไปโดยที่ไม่ได้รบกวนกันครับนี่ก็เป็นหลักในการวางตำแหน่งของห้องต่างๆครับแล้วก็อย่างตัวห้องนวดเองก็คือมันจะมีเป็นบานเฟียมใช่ไหมพี่ที่เปิดออกแล้วก็จะเดินลงหรือโดดลงจากนั้นก็ได้ใช่ครับสมมติว่าวันไหนนึกสนุกนวดเสร็จก็อาบน้ำล้างตัวเสร็จก็ลงสระได้ต่อเลยครับแล้วก็จะมีส่วนของห้องน้ำอะไรให้ด้วยใช่ไหมครับพออาบเล่นน้ำในนี้เสร็จก็ด้านหลังจะเป็นห้องอาบน้ำห้องก็เป็นห้องน้ำอีกห้องนึงครับบ้านหลังนี้จะมีห้องน้ำค่อนข้างเยอะมี11ห้องคือเขาเหมือนแบบในแต่ละส่วนที่สมาชิกเขาอยู่เนี่ยเขาใช้เวลาในห้องนั้นเยอะครับแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะต้องเดินไปเข้าห้องน้ำนู่นนี่นั่นอย่างห้องทำงานก็จะมี1ห้องด้านหลังห้องนวดก็จะมีห้องนึงของเขาทุกห้องจะมีห้องน้ำแยกให้มี11ห้องเยอะมากครับงั้นเดี๋ยวให้พี่แจ็คพาเข้าไปดูพื้นที่ส่วนนี้ที่เป็นเหมือน common area นะครับได้เลยครับเชิญด้านนู้นเลยครับ
องนั่งเล่นหลักของบ้านครับจะมีห้องนั่งเล่นมีห้องทานข้าวแล้วก็แพนทรีด้านหลังครับอ๋อก็คือดีไซน์เป็นแบบ Open Plan รวมกันหมดเลยนะใช่ครับมากันหลายกลุ่มคนก็แล้วแต่คนจะใช้กิจกรรมตรงไหนอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถออกไปด้านนอกอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะใช่ครับใช่นอกจากพื้นที่3ฟังก์ชันนี้แล้วเนี่ยด้านหลังเองมันมีเข้าไปมีห้องไหนซ่อนอยู่ใช่ครับสุดท้ายจะเป็นด้านหลังสุดก็จะเป็นตรงหลังแพนทรีเนี่ยจะเป็นห้องน้ำครับซึ่งก็จะเชื่อมต่อกับการใช้งานจากส่วนของสระว่ายน้ำได้เป็นห้องเดียวกันนะอ๋อก็คือเข้าได้2ทางเลยนะใช่ครับจริงๆอย่างพื้นที่ตรงนี้มันดูโปร่งกันพี่ให้ความสูงจากพื้นถึงฝ้าสูงเหมือนกันนะฮะห้องนี้น่าจะ3.20 เมตรนะ3.20 เมตรแล้วก็ตรงส่วนทานข้าวเนี่ยเราก็จะมีการใช้ดับเบิลวอลลุ่มขึ้นไปทะลุไปถึงชั้น3ครับโดยที่ด้านปลายเนี่ยก็จะมีสกายไลท์ด้วยเพื่อเพิ่มความสว่างในบ้านเพิ่มมากขึ้นครับซึ่งสกายไลท์ตัวนี้ถ้าเกิดมาดูก็จะวิ่งต่อเนื่องจากส่วนทานอาหารแล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำหลักอ๋อคือห้องน้ำของมาสเตอร์ชั้น3เลยใช่ไหมใช่ครับเพราะว่าอย่างบ้านนี้มันจะเป็นบ้านที่สร้างค่อนข้างเต็มพื้นที่เรื่องเกี่ยวกับการกฎหมายช่องเปิดเนี่ยมันต้องปิดทึบทั้งหมดเราก็เลยอาจต้องใช้แสงจากแสงด้านบนแทนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆก็ถือว่าแสงสว่างมันได้จากสกายไลท์1ส่วนแล้วก็จริงๆจากตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนหลักๆเลยนะพี่ใช่ครับคือปกติเท่าที่คุยกับทางเจ้าของบ้านเนี่ยกลางวันเขาก็ไม่ต้องเปิดไฟเท่าไหร่เพราะว่าแสงมันธรรมชาติค่อนข้างมาเยอะแล้วก็จะเป็นแสงว่าอินเดเล็กซ์ส่วนใหญ่สะท้อนเข้ามาอะไรเงี้ยก็เพียงพอต่อการใช้ชีวิตในส่วนช่วงกลางวันแล้วครับเดี๋ยวเราลองช่วยกันเปิดบานเลื่อนตรงนี้ดูนะพี่ได้ว่าเวลามันเชื่อมสเปซภายในภายนอกมันเป็นยังไงโอเคครับจริงบานมันเบามากเปิดได้ง่ายๆเลยครับคนเดียวก็เอาอยู่คนเดียวก็เอาอยู่ฮะมุมนี้มันก็ได้แบบเหมือนเป็นเฟรมแบบว่ายอดของต้นไม้พอดีเลยนะพี่ใช่ครับเดี๋ยวพอเปิดเสร็จมันก็จะเหมือนจะ extend พื้นที่ให้มันเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยครับถ้าสมมุติวันฝนสาดมาจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ปิดประตูมันเข้ามาไหมพี่เข้ามาเราต้องปิดนิดนึงนี่นะใช่ครับมันคือแต่มันจะเข้ามาเป็นละอองครับเราก็ทำชายคานี้ออกไปประมาณ1.50 เมตรมันก็กันได้ระดับหนึ่งแต่ว่าพอดีพื้นถึงฟ้าเราค่อนข้างสูงวันที่ลมแรงจริงเนี่ยมันก็อาจจะมีตีละอองเข้ามาบ้างครับอย่างวิธีการเลือกพวกกรอบบานประตูหน้าต่างเนี่ยฮะยิ่งไซส์สเกลใหญ่ๆด้วยเนี่ยมันก็มีเรื่องที่ต้องคำนึงถึงเยอะเหมือนกันใช่ไหมพี่ใช่ครับใช่อย่างที่บ้านนี้ใช้ก็จะเป็นของในประเทศไทยเราครับอันนี้คือเป็นแบรนด์อลูแซดนะแบรนด์อลูแซดครับก็จะเป็นแบรนด์ที่ develop เรื่องของพวกยูโรโปรไฟล์พวกใบใหญ่มานานแล้วครับอย่างของอลูแซดเขาจะสามารถทำกรอบบานได้ค่อนข้างเล็กนิดนึงซึ่งก็น่าจะโดนใจพวกแบบหลายคนเลยครับคือให้ขอบมันดูสลิมบางๆใช่เพราะถ้าเกิดขอบมันหนาเนี่ยก็ส่งผลต่อมุมมองของเราอย่างเวลาเราปิดเนี่ยพอขอบมันหนาก็กินในส่วนของวิวเทอร์ท่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับทั้งความสวยงามแล้วก็มุมมองที่เราจะเห็นอะไรอย่างนี้พูดเรื่องของการระบายน้ำก็คือถ้าเรามาดูตรงรางเนี่ยมันก็จะมีรูที่เวลาน้ำลงมาครับอย่างของลูซัดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคือเขาก็จะมีเหมือนถาดรับน้ำอยู่ด้านล่างของรางอีกทีนึงครับแล้วก็รูพวกนี้จะทำหน้าที่รวบรวมน้ำพวกนี้ลงไปในถาดนั้นแล้วก็ระบายออกครับเพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะไม่ค้างในรางโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ส่วนของ pantry กันต่อได้เลยครับผมครับเชิญครับตอนนี้พี่แจ๊คก็พามาดูส่วนของ pantry นะครับซึ่งถือว่าเป็นมุมหนึ่งที่ดูโดดเด่นแล้วก็สวยเลยพี่เพราะว่าชุดครัวที่เลือกมาคือเป็นแบบดำหมดเลยฮะครับรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆด้วยอันนี้อาจจะขาวนิดนึงมาทีหลังครับคือจริงๆมันจะเชื่อมต่อจากภายนอกฮะถ้าเกิดเรามองจากทางฝั่งระเบียงริมสระมาจะสังเกตว่าผมก็จะพยายามมีการใช้ผนังที่กรุด้วยแกรนิตดำรีพีทมาเรื่อยๆจนเหมือนชั้นนี้ทั้งหมดมันเป็นสีดำทั้งหมดซึ่งมันรับก้อนข้างบนอยู่อะไรเงี้ยทีนี้พอมาถึงภายในเนี่ยมันก็เดินลิงก์มาในส่วนที่เป็นเนี่ยผนังแกรนิตดำแล้วก็เชื่อมทางตู้เนี่ยก้อนนี้ก็สีดำตรงนี้ก็เป็นแกรนิตต่อนิดนึงซึ่งพี่เปิ้ลเองเขาก็ชอบในการดีไซน์ลักษณะนี้คือมินิมอลน้อยๆมีขาวเทาแล้วก็ดำอะไรเงี้ยครับอย่างอันนี้ก็คือพี่ก็เลือกเป็นแบบแบรนด์คนไทยด้วยก็คือ KitchenNet นะพี่เราก็ไปดูหลายโชว์รูมนะเขาก็ทำสวยๆกันทั้งนั้นแหละก็สวยดีแต่อย่างที่มันสะดุดใจที่ KitchenNet เนี่ย
ก็คือหนึ่งคือเรื่องของรูปแบบเขาโมเดิร์นมากแล้วก็ชอบเรื่องของไอ้ตัวโครงภายในครับซึ่งส่วนใหญ่ไอ้ครัวหลายๆยี่ห้อเขาก็จะใช้เป็น particle board อะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ใช่ไม่ดีนะครับก็ดีก็ทนเลยเขาแต่ว่าของ KitchenAid เองเขาใช้ไม้สักอันนี้เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูโครงสร้างภายในนะครับใช่ครับพวกนี้ก็คือจะเป็นแบบไม้สักเลยนะพี่ใช่ครับในที่คุณแก๊ปจับอยู่หรือข้างๆตู้ทั้งหมดเนี่ยเขาใช้ไม้สักจอยซึ่งเป็นไม้สักชิ้นเล็กๆมาประกอบกันประสานกันแล้วก็ทำสีทำอะไรเงี้ยครับเลือกเป็นไม้สักเลยซึ่งทนน้ำหนักได้เยอะๆสมมติว่าจานเจออะไรแบบนี้นะพี่แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องปลวกด้วยนะฮะใช่ไม้สักเขาปลวกเขาจะไม่ชอบเท่าไหร่ครับจริงๆชุดครัวทั้งหมดเป็นสีดำเหมือนกันแต่จะเห็นมีความต่างกันก็คือส่วนหน้าบานเนี่ยมันจะเป็น MDF ที่พ่นสีก็จะออกมาเป็นสีด้านๆหน่อยครับแต่ว่าพอเราดูส่วนของท็อปเนี่ยจะเป็นกลอสฮะซึ่งท็อปเองก็จะเลือกเป็นตัวหินควอตซ์ด้วยนะครับซึ่งมันก็คุณสมบัติของมันก็คือมันจะไม่มีรูพรุนทำให้พวกเชื้อโรคแบคทีเรียมันไม่ได้ลงไปฝังข้างใต้นะพี่ดูคราบต่างๆด้วยครับแล้วก็อันนี้คือเขาบอกว่าคือทนระดับที่แบบเราเอามีดกรีดได้เลยก็ไม่เป็นรอยอะไรด้วยจริงครับไอแลนด์นี่ก็สวยนะพี่อันนี้คือมันประมาณสัก3 เมตรได้ไหมฮะ3 เมตรนี่ไม่มีรอยต่อเลยนะพี่ก็เป็นแบบหินตัวยูแบบแล้วมันสลิมมากครับพอดูด้านข้างอีกจุดที่น่าสนใจคือเขาจะมีการดีไซน์พื้นที่เก็บของที่แตกต่างไปนะพี่บางจุดก็จะเป็นลิ้นชักและลิ้นชักเองก็มีขนาดที่แตกต่างกันเพื่อเก็บของที่มันวาไรตี้หลากหลายได้ใช่ครับซึ่งอันนี้เขาก็น่าจะมีการแบบต้องสอบถามทางเจ้าของบ้านก่อนพี่ครับว่าใช้ยังไงอย่างนี้คือมีตู้เก็บ2ฝั่งเลยแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่ใส่ตู้ไวน์ได้ด้วยนะครับมีที่ว่างสำหรับวางถังขยะได้แล้วก็นี่มีแบบมีปลั๊กให้ด้วยนะฮะใช่ครบเลยครับอย่างซิงค์เองนี่ก็เป็นสีดำด้วยครับใช่ครับคือคอนเซปต์ที่ทางพี่เปิ้ลให้กับ KitchenAid ไปคือขอดำล้วนเลยเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้รวมถึงอุปกรณ์พวกนี้ด้วยก๊อกอะไรพวกนี้ใช่ทั้งซิงค์ทั้งก๊อกคือดำหมดเลยนะฮะตู้เย็นก็ต้องไปเลือกสีดำให้ดำให้หมดฮะครับตอนนี้พี่แจ็คก็พาเข้ามาที่ห้องทำงานของพี่เปิ้ลนะครับต้องสวัสดีพี่เปิ้ลก่อนนะครับสวัสดีครับผมเปิ้ลเองก็เป็นช่างภาพรุ่นใหญ่เลยนะฮะนี่เมื่อกี้น้องๆตากล้องผมก็เรียกว่าอาจารย์จริงเทปนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเทปพิเศษที่แบบต้องเปิ้ลถ่ายใช่เปิ้ลถ่ายแต่ผมไม่สามารถจะจ่ายค่าตัวครับผมก็พอเข้ามาห้องนี้ครับก็จะเห็นงานสะสมของพี่เปิ้ลเยอะมากเลยนะครับและจริงๆเมื่อกี้เราก็เห็นตั้งแต่ส่วนห้องนั่งเล่นแล้วนะครับก็เลยอยากให้พี่เปิ้ลเล่าให้ฟังก่อนถึงความชอบในการสะสมฮะสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเป็นกรอบรูปนะครับแล้วก็ภายในมันจะมีเป็นแบบเหมือนเป็นกระดาษเป็นการ์ดเล็กๆใช่ไหมฮะอันนี้มันคืออะไรครับตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นสแตมป์นะครับมันเป็นรูปยาซิกาเรตครับสมัยนานแล้วน่าจะเป็น100 ปีที่คนสมัยก่อนเขาเล่นกันสะสมกันครับคล้ายๆพวกการ์ดพลังการ์ดพลังแบบดักกันบอลที่แทงใช่แต่สมัยก่อนเขาจะเป็นพวกการ์ดซิกาเรตซึ่งในการ์ดแต่ละชุดเนี่ยมันก็มีประวัติความเป็นมาของรูปในนั้นเขียนอยู่ด้านหลังในบางชุดนะครับเช่นสถานที่ท่องเที่ยวของต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยฮะพวกประภาคารอะไรก็มีชื่อประภาคารมีรายละเอียดเกี่ยวกับประภาคารอะไรพวกนี้ด้วยคือเขามีรายละเอียดเยอะมากเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่เขาบันทึกมาแถมมากับไอ้กล่องซิกาเรตเนี่ยฮะกล่องซิกาเรตพวกนี้ครับคล้ายๆโปสการ์ดเล็กๆเนี่ยเขาก็แถมมาอยู่ในเนี้ยกล่องระบายแล้วก็นักสะสมสมัยก่อนเขาก็เก็บสะสมกันมาเล่นกันสมัยประมาณสักน่าจะมีสัก30-40 ปีที่แล้ว40-50 ปีที่แล้วรุ่นปู่รุ่นปู่ครับแต่คุณภาพยังดีอยู่เลยนะฮะผมยังนึกว่าเหมือนมันจะเป็นงานแบบคือกริปเหมือนพิมพ์ใหม่อะไรอย่างนี้เลยก็คือเขาสะสมดูแลมาดีครับต่างประเทศก็นิยมสะสมกันนะครับแถวอังกฤษแถวยุโรปอะไรพวกนี้ครับจีนก็มีเยอะในบ้านเรามีบางส่วนที่เป็นชุดของไทยก็มีพอสมควรฮะครับแต่ว่าอย่างนึงก็คือพี่เปิ้ลก็บอกว่ามีการคำนึงเรื่องของแสงแดดที่อาจจะส่งผลกับของสะสมใช่ครับก็คือห้องนี้ก็จะมีม่านเป็นม่านไฟฟ้าทึบประมาณแสงพานได้ 1% อย่างตำแหน่งของห้องนี้เองก็จะเห็นว่ามันมีการลดระดับลงมาด้วยนะพี่เวลาเรานั่งอยู่ก็อาจจะเป็นฟิลแบบซังเค้นหน่อยๆแล้วก็อยู่ในระดับเดียวกันกับสระว่ายน้ำเนี่ยมันก็จะโปร่งโล่งสบายดีครับสบายตาเชื่อมโยงกับต้นไม้ด้านนี้ด้วยทีนี้ผมรู้มาจากพี่แจ็คว่าพี่เปิ้ลเองเนี่ยก่อนที่จะมาอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยก็ปี
ปลี่ยนแล้วก็ย้ายบ้านมาหลายหลังมากๆเลยนะครับมีอะไรที่แบบอยากแชร์มุมมองในเรื่องของการสร้างบ้านสักหลังนะครับจริงๆก็ขึ้นอยู่กับผู้อยู่อาศัยเนาะความชอบของแต่ละบุคคลนะฮะของผมเนี่ยชอบเรียบๆโมเดิร์นดูแลง่ายๆครับปรับเปลี่ยนง่ายสมมติห้องผมก็ทำไม่ค่อยมีซิกแซกอะไรเลยแต่เท่าที่เห็นเนี่ยจะเป็นห้องโล่งๆเหลี่ยมธรรมดามันก็มีประโยชน์เมื่อเวลาเราปรับเปลี่ยนรูปแบบย้ายของย้ายอะไรได้พวกนี้ฮะแล้วก็ทำความสะอาดง่ายครับถ้ายกของออกปุ๊บกลายเป็นห้องโล่งคุณจะเปลี่ยนห้องนอนก็ได้เปลี่ยนห้องอะไรก็ได้แสดงว่าก็ไม่ค่อยมีเฟอร์นิเจอร์แบบบิลต์อินมากเท่าไหร่เป็นน้อยมากสำหรับบ้านหลังนี้ก็น้อยมากครับจริงๆทุกหลังของผมก็จะน้อยมากจะเป็น100 ตัวหมดครับอย่างถามพี่แจ็คถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้ดีไซน์บ้านหลังนี้ครับครับก็อย่างที่คุยกับแกไปช่วงต้นนะบ้านหลังนี้มันก็จากโจทย์ที่พี่เปิ้ลให้มาเนี่ยแล้วก็ได้ทำการทดลองหลายอย่างเพื่อจะตอบโจทย์ให้พี่เปิ้ลว่าเฮ้ย1 2 3มันเป็นยังไงบ้างแล้วทีนี้พอสิ่งที่เราเขียนลงบนกระดาษแล้วมันโดนสร้างมาจริงเนี่ยครับมันก็มีสิ่งที่เป็นไปตามที่คาดและสิ่งที่เราคาดไม่ถึงหลายอย่างเช่นเรื่องของการระบายอากาศเนี่ยก็คุยกับเพื่อนตั้งแต่มันยังไม่ฟินิชดีนะเราก็แฮปปี้กับลมที่มันเข้ามาแต่บางทีพอธรรมชาติเราควบคุมมากไม่ได้ บางทีมันก็มาเกินไปบางทีมันก็อาจจะทำให้เบียดเบียนผู้อยู่อาศัยบางจังหวะอาจจะต้องปรับวิธีการใช้ชีวิตนิดนึงเพราะว่าบ้านมันโดนทำไปแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นบทเรียนในการทำงานนะครับว่าบางอย่างถ้าเราพยายามจะควบคุมมันเกินไปมันอาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องคิดทางหนีทีไล่เผื่อเจ้าของบ้านไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นเรื่องการใช้วัสดุก็มีผลเหมือนกันบางทีเราพยายามใช้วัสดุที่มันฝืนศักยภาพของมันจนเกินไปอะไรเงี้ยมันอาจทำให้เราเองไม่ได้เสียนะเจ้าของก็ต้องจ่ายเงินเยอะมากขึ้นเพื่อที่จะตอบโจทย์ที่เราต้องการอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อยู่บนการทดลองของเราว่าอย่างเช่นสีภายนอกอะไรเงี้ยเราต้องการที่จะให้มันคือผมไม่ได้ความต้องการหลักๆของผมคนเดียวนะพี่เปิ้ลก็ต้องการด้วยต้องการเรียบต้องการกริปอะไรเงี้ยมันก็ทำให้บางทีเรื่องงบประมาณการใช้จ่ายอาจจะซึ่งสุดท้ายก็ต้องเวทกันว่าเราจะเลือกอะไรยังไงครับจริงมันเลือกไม่ค่อยได้เหมือนโดนมัดมือชกแล้วเดี๋ยวบังคับเลยอันนี้กระซิบไม่ใช่ครับคืออย่างสีที่แจ็คบอกนะคือจริงคอนเซปต์บ้านผมส่วนใหญ่เนี่ยภรรยาผมไม่ค่อยชอบให้ช่างเข้าบ้านก็เลยต้อง low maintenance ด้วยมา low maintenance เป็นหลักอย่างเช่นการซ่อมการอะไรพยายามต้องดูงานระบบให้ดีๆแต่มันก็ต้องมีแหละฮะบ้านมันก็ต้องมีการเสื่อมสภาพเรื่องระบบต่างๆเรื่องแอร์เรื่องไฟเรื่องอะไรมันต้องมีอยู่แล้วทุกบ้านนะฮะทีนี้ถ้าอีกหนึ่งคำถามที่ผมอยากถามก็คืออย่างในจำนวนบ้านที่พี่เปิ้ลบอกว่าย้ายมาหลายหลังเนี่ยอาจจะเป็นบ้านที่เราไม่ได้ออกแบบเองใช่ไหมครับแต่บ้านที่พี่เปิ้ลให้สถาปนิกออกแบบเนี่ยหลังนี้ก็คือเป็นหลังที่2ครับซึ่งก็แววๆว่าจะมีหลังต่อไปด้วยก็จริงๆผมก็ได้หมดแล้วครับตามใจภรรยาครับภรรยาจริงๆเขาก็อยากไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยฮะปักช่องอะไรเงี้ยเขาก็อยากไปอยู่ปักช่องก็อยากย้ายไปอยู่นู่นเป็นหลักอะไรทีนี้ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดบ้านหลังที่3แล้วเนี่ยสิ่งที่พี่เปิ้ลอยากจะบรีฟให้สถาปนิกคิดและสิ่งที่คิดว่ามันสำคัญที่สุดแล้วเนี่ยมันคืออะไรครับพี่เปิ้ลผมว่าบ้านมันก็ต้องอยู่สบายอ่ะต้องอยู่สบายแล้วก็มันก็ต้องมีแอเรียที่แบบครอบครัวที่มาสังสรรค์กันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ดูแลง่ายเหมือนคอนเซปต์เดิมผมก็ยังยืนคอนเซปต์เดิมคือบ้านต้องดูแลง่ายเป็นเน้นต่ำๆไม่ต้องมีช่างเข้ามาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำความสะอาดง่ายไม่ต้องมีซอกมีเหลือมีมุมเยอะเกินไปอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เห็นว่าบ้านหลังนี้ก็คือจะมีขายไหมครับพี่มีคนซื้อก็ขายครับมีคนซื้อก็ขายด้วยครับใครสนใจก็เดี๋ยวลองติดต่อพี่เปิ้ลผมหรือผมต้องขึ้นหน้าจอไม่เป็นไรครับติดต่อคุณแก๊ปเลยครับ